ทหารจากกองพันที่1กรมทหารราบที่5กองพลน้อยชุดรบที่1 First Brigade Combat Team กองพลส่งทางอากาศที่11 11 Airborne Division กองร้อยดาบปลายปืน Bayonet Company และทหารจาก Blackfoot Company กองพันที่1กรมทหารราบพลร่มที่501กองพลน้อยชุดรบที่2 Second Brigade Combat Team Airborne 11 Airborne Division เข้าร่วมการจำลองการรบณ Yukon Training Area Alaska ในระหว่างการฝึกศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วม Alaska Joint Pacific Multinational Readiness Center Alaska JPMRC AK 1 เมษายน 2023 JPMRC AK เป็นศูนย์ฝึกการรบหมุนเวียนระดับภูมิภาคเน้นไปที่ปฏิบัติการรบขนาดใหญ่ซึ่งประกอบด้วยการฝึกตามสถานการณ์ Situational Training และการฝึกซ้อมด้วยกระสุนจริง Live Fire Exercise มีเจตนาเพื่อสร้างกำลังรบสภาพอากาศหนาวเย็นและจัดเจนบนภูเขาที่เตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังประจำการภายในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพบกสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกฐานร่วม Elmendorf Richardson Alaska กองบินลำเลียงทางอากาศที่374 The 374th Airlift Wing จากฐานทัพอากาศโยโกตะประเทศญี่ปุ่นได้ให้การสนับสนุนการเคลื่อนย้ายทางอากาศสำหรับการฝึกซ้อมขีดความสามารถความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วม Joint Pacific Multinational Readiness Capability JPMRC ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึง 2 เมษายนและประสบความสำเร็จในการดำเนินการฝึกร่วมหลายครั้งกับกองทัพบกสหรัฐและกองทัพอากาศแคนาเดียน Royal Canadian Air Force นอกฐานร่วม Elmendorf Richardson รัฐ阿拉สกา JPMRC เป็นการฝึกซ้อมที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันระหว่างกำลังพลร่วมของสหรัฐและพันธมิตรโดยการฝึกภาคสนามตามสถานการณ์เหมือนจริงในสภาพอากาศอาร์กติกที่เย็นเยือกบทบาทกองบินลำเลียงทางอากาศที่374ประกอบด้วยการลำเลียงบุคลากรทางทหารยุทโธภัณฑ์หนักและดำเนินการทิ้งลงทางอากาศระดับต่ำของยุทโธภัณฑ์มูลค่าต่ำเพื่อช่วยเหลือหน่วยอื่นๆโยโกตะได้มอบขีดความสามารถทางอากาศและการส่งทางอากาศให้กับกองพลน้อยที่2กองทัพบกสหรัฐแคปเทนร้อยเอกเบรตมาดริกาลนายทหารประสานงานภาคพื้นดินกองประสานงานสนามรบที่5กล่าวสิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถดำเนินปฏิบัติการเข้ายึดครองด้วยกำลังร่วม Joint Forcible Entry และลดการดำรงอยู่หรือลดการอยู่บนภาคสนามตลอดการฝึกซ้อมกองพันต่างๆได้รับการฝึกฝนเพื่อสิ่งนี้โดยเป็นหลักสูตรพื้นฐานมันคือช่วงเวลาซุปเปอร์โบว์ของพวกเขาสำหรับโอกาสในการปฏิบัติการรบขนาดใหญ่และการฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมอาร์กติกตลอดระยะเวลาการฝึกซ้อมพลร่วมจากสหรัฐแคนาดาอิตาลีและออสเตรเลียได้ทำการกระโดดร่มเป็นกิจวัตรประจำสิ่งนี้ให้โอกาสมากมายแก่ผู้ควบคุมอุปกรณ์ในการฝึกฝนขั้นตอนของตนเมื่อช่วยเหลือบุคลากรทางทหารในการกระโดดแบบสายดึงประจำที่ Static Line Jumps ในปีนี้เราทิ้งกำลังพลจากอากาศจำนวนมากและจำลองการเข้ายึดครองด้วยกำลังร่วม Joint Forcible Entry โดยทิ้งพลร่มสหรัฐประมาณ 1,000 นายแคปเทนร้อยเอกคริสเตียนฟอนเทนหัวหน้าฝ่ายฝึกฝูงบินลำเลียงทางอากาศที่36กล่าวสภาพอากาศหนาวเย็นและการบินเหนือภูมิประเทศเป็นภูเขาที่นี่ไม่ได้มีมากมายนักเมื่อประจำการณโฮมสเตชันดังนั้นจึงเป็นโอกาสสำหรับลูกเรือของเราในการทำความคุ้นเคยกับปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมแบบอาร์กติกบุคลากรของโยโกตะยังช่วยเหลือการขนส่งของกองทัพบกสหรัฐและติดตั้งไฮมอร์ส
ระบบยิงจรวดด้วยปืนใหญ่เคลื่อนที่คล่องตัวสูง M142 เป็นเครื่องยิงขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกหนัก 5 ตัน บนเครื่องบิน C-130J Super Hercules ของพวกเขา HIMARS สามารถใส่ลงในเครื่องบินของเราได้พอดี แต่จะแคบเท่านั้นและหนักมาก ฟอนเทนกล่าว เรายังฝึกการแทรกซึมรวดเร็วของ HIMARS ซึ่งเป็นจุดที่เราลงจอดในตำแหน่งส่วนหน้าต่างๆ พวกมันจะได้รับข้อมูลการกำหนดเป้าหมาย ยิงเป้าหมาย และถอยกลับเข้าไปในเครื่องบิน การฝึกซ้อม JPMOC เปิดโอกาสให้มีหลากหลายช่องทางในการปรับปรุงความพร้อม แต่การฝึกซ้อมทั้งหมดถือว่าจำเป็นในการบรรลุภารกิจลำเลียงทางอากาศทั่วโลกของ The 374th Airlift Wing เราช่วยสร้างความคุ้นเคยกับกองทัพอากาศแคนาดาด้วยความสามารถในการทิ้งลงทางอากาศระดับต่ำ ฟอนเทนกล่าว เราเรียนรู้จากพวกเขาเช่นกันและพบวิธีที่ดีกว่าในการจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์การพับร่มการทำการทิ้งลงทางอากาศระดับต่ำของยุทธภัณฑ์มูลค่าต่ำเหล่านี้จะช่วยให้พวกเขามีความพร้อมมากขึ้นในการเข้าร่วมในปฏิบัติการซ้ำในอนาคตของ Operation Christmas Drop ซึ่งเป็นปฏิบัติการขนส่งทางอากาศเพื่อมนุษยธรรมประจำปีของเรา JPMOC ทำหน้าที่เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่าเนื่องจากจำเป็นต้องค้นหาจุดร่วมและทำความเข้าใจข้อจำกัดระหว่างพันธมิตรการฝึกซ้อมดังกล่าวช่วยให้บุคลากรสามารถพัฒนาทักษะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักและสำรวจมุมมองที่หลากหลายเพื่อระบุแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมที่สุดในเหล่าสาขาการทหารทั้งหมดส่วนที่ฉันชอบเกี่ยวกับการฝึกซ้อม JPMOC คือการได้ทำงานร่วมกับกองทัพอากาศและกองทัพบกของเรา ฟอนเทนกล่าว เมื่อออกมาที่นี่เราได้เรียนรู้จริงๆว่าสิ่งที่มีร่วมกันคืออะไร Joy Common Denominator is และพันธมิตรระหว่างประเทศของเราดำเนินการอย่างไรเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ไม่ทราบฝ่ายเราพร้อมมากขึ้นที่จะตอบสนองต่อมันเพราะว่าเราได้พิสูจน์ฝ่ายของข้าศึกทั้งหมดในความควบคุมที่เราสามารถทำได้ U.S. Air Force Video by Staff Sergeant Michael Pfeiffer Story by Senior Airman Manuel Zamora เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์